เป็นคลิปที่มีสาระที่สุดตั้งแต่เราเคยทำมาให้แต่ละคนมาแชร์ในสิ่งที่เราแบบเพิ่งจะรู้หรือรู้แล้วก็แบบเฮ้ยมึงรู้ป่ะคิตตี้ไม่ใช่แมวคิตตี้เป็นแมวทำไมเอาดีๆจริงๆนี่คนดูจะเอาความรู้กูอะเคยมีนางฟ้ามาเข้าฝันแล้วให้ขอพร2 ข้อว่าจะเลือกปิกาจูใหญ่หรือความจำดี แล้วมึงเลือกอะไรจำยากว่ามดในโลกเนี้ยมีกี่ตัวมดในโลกนี้มีกี่ตัวมดแล้วถ้าคนมี7,000 ล้าน7,000 ล้านใช่ไหมเอาน้ำหนักตัวมดทั้งโลกเนี่ย10,000 ล้านตัวเนี่ยมาชั่งรวมจะเท่ากับคนที่มีอยู่สวัสดีครับ MK Squad วันนี้นะครับเป็นคลิปที่มีสาระที่สุดตั้งแต่เราเคยทำมาและเช้าที่สุดด้วยตั้งแต่เคยถ่ายมาอันนี้คือฝั่งพวกเราปกติเราก็จะมาเล่นเกมอะไรกันแบบมันก็สนุกแหละแต่ว่าเราจะทำอะไรที่มีสาระบ้างดีกว่าให้แต่ละคนมาแชร์ในสิ่งที่เราแบบเพิ่งจะรู้หรือรู้แล้วก็แบบเฮ้ยต้องแบบเฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะเฮ้ยจริงเหรอวะอะไรเงี้ยถ้าออนไปแล้วไม่เคยให้คนดูเม้นด่าได้มึงด่ามันได้เลยนะฮะเพราะมันเป็นคนคิดถ้าเล่าไปแล้วไม่เฮ้ยอ่ะด่ามาได้แต่ถ้าใครรู้อะไรแล้วเราจะเฮ้ยอ่ะให้พิมพ์มาเล่าด้วยกูว่าเรื่องที่เขาเฮ้ยให้เขาเฮ้ยไปแต่เรื่องที่เขาไม่เฮ้ยก็บอกว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะคะอะไรอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องด่าก็ได้ไม่ต้องถึงด่านะเรื่องเสียเยอะแล้วช่วงนี้เอาเรื่องก่อนเลยไหมกูเตรียมมาหลายเรื่องได้มึงรู้ป่ะว่าทำไมโดนัทถึงมีรูไม่ยากมันจะได้สุกเลยเวลาลงไปทอดเนี่ยมันจะได้สุกทั่วไงน้ำมันไม่ได้เข้าถึงทุกที่ไงรู้เมื่อไหร่เมื่อคืนถูกปะล่ะถูกไม่คือไปอ่านประวัติโดนัทมาคือมันเกิดจากว่ามีคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งทอดแล้วมันไม่สุกตรงกลางก็เลยหงุดหงิดก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเจาะรูตรงกลางแต่ว่าคนนี้เขาได้ยกย่องเป็นบิดาแห่งโดนัทในยุคใหม่ใครเซอร์อะไรเซอร์อันนี้ผมรู้ไม่ถามไอเปอร์ดังกินเนี่ยเขามันไม่มีจริงไม่ว้าวเลยเหรอวะอันนี้รู้ป่ะเพนไม่รู้มีความรู้ใหม่นะนี่จดไปนะมึงรู้ป่ะคิตตี้ไม่ใช่แมวคิตตี้เป็นแมวไม่ใช่คิตตี้คือแมวไอ้สัสคิตตี้ไม่ใช่แมวHello Kitty นะนั่นคืออะไรคือเด็กผู้หญิงชาวอังกฤษเปิดดูได้เป็นชาวอังกฤษด้วยใช่เป็นชาวอังกฤษด้วยทำไมเอาดีๆจริงๆนี่คนดูจะเอาความรู้คิตตี้คือผู้หญิงแล้วเพื่อนก็คือเป็นคนแต่เลี้ยงแมวไหนเฮ้ยมาล่ะเฮ้ยมาล่ะเป็นเด็กผู้หญิงเป็นเด็กผู้หญิงความสูงคือแอปเปิล5 ลูกเรียงกันหนักเท่ากับแอปเปิล3 ลูกอยู่ป.3 ใช่อยู่ป.3 ไม่เคยเดิน4 ขาใช่เขาไม่เคยเดิน4 ขามึงเว็บเดียวกันเลยคือเขามีแมวที่หน้าเหมือนตัวเองนี่คือแมวเฮ้ยกว่าเฮ้ยนี่คือแมวของคิตตี้คนเลยจำผิดชื่อชามมี่แมวของคิตตี้เคยปะอึ้งปะอึ้งอยู่อันนี้อึ้งป่ะถ้ากูเจอเด็กผู้หญิงดูคิตตี้กูบอกว่านี่ไม่ใช่แมวใช่มึงเดินไปบอกไม่ใช่แมวตาผมมึงรู้ป่ะว่าทำไม1 ชั่วโมงมันต้องมี60 นาทีทำไม1 นาทีมันต้องมี60 วิทำไมมันไม่มี1 นาทีแล้ว100 วิวะไอ้นี่ป่ะตามการเคลื่อนที่ของพระอาทิตย์ป่ะไม่ใช่เฉลยอันนี้มันเป็นประวัติศาสตร์นิดนึงมันต้องย้อนกลับไปยุคสมัยอียิปต์คือชาวอียิปต์เนี่ยเขาใช้นาฬิกาแสงแดดซึ่งมันจะแบ่งเป็น12 ช่องแล้วสมัยก่อนชาวอียิปต์เขานับนิ้วโดยการนับจากข้อนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แล้วเขาก็แบ่งเป็น12 กลางวันกับ12 กลางคืนแต่ทีนี้มึงก็ฟังดูแล้วแบบแรนดอมอยู่ใช่ป่ะว่า60มายังไงมันต้องย้อนกลับไปยุคสมัยชาวบาบิโลเนียมั้งให้กูจำไม่ผิดเขาจะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แล้วก็เป็น1คูณ5ก็เป็น60นิ้วใช้ข้อนิ้วทำไมถึงต้อง60เพราะว่าเลข60มันใช้ในทางคณิตศาสตร์สมัยก่อนว่ามันหารลงตัวหาร1ลงตัวหาร2 3 4 5ทำให้เวลามาแบ่งนาฬิกาแล้วมันเป็นสัดส่วนพอดีสมมติว่าถ้ามึงเป็น100 นาทีใช่ป่ะมึงหาร3มันก็ได้ 3.3333เลยพอเป็น60หาร3ก็ได้20 นาทีพอดีคนมันก็เลยใช้อันนี้มาตั้งแต่แบบยุคแพร่หลายยุคแบบสมัยก่อนแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะประมาณนี้ถูกผิดก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยนี่ความรู้ใหม่ว่ะเช
ไม่เอาจริงมีประโยชน์มากเลย อันนี้ได้สาระนะอันนี่ได้สาระตากลับไว้ที่กูมึงรู้ป่ะมดทั้ง สาระเลยเนี่ย กู ว่าม เตรียม มด มาแล้วเนี่ย ในโลกเนี้ยมีกี่ตัว มดในโลกนี้มีกี่ตัว มดนะคร่าวๆแต่ใกล้เคียงมด ประชากรโลกประมาณ 7,000 ล้าน มดน่าจะเยอะกว่า1,000 เท่า มด เป็น มีอยู่ 70 ล้านล้าน กู100 ล้านล้าน 100 ล้านล้านมดมีทั้งหมดหมื่นล้านล้านตัว แล้วถ้าคนมี7,000 ล้าน 7,000 ล้านใช่ไหม 7,000 ล้าน เอาน้ำหนักตัวมดทั้งโลกเนี่ยหมื่นล้านล้านตัวเนี่ยมาชั่งรวมจะเท่ากับคนที่มีอยู่ ทำไมอะ ก็เขาคำนวณจากน้ำหนักตัวมดบวกคูณประชากรเอากับน้ำหนักค่าเฉลี่ยน้ำหนักตัวคนคูณ ม ป ด ระชากร น้ำหนักเท่าไหร่ มันอยู่ไฟลัมแอนโทโพดานะที่มันจะคูณกันเราประมาณแบบเสียเวลาเว้ย กูว่าเสียเวลา สถานแจ้งเกิดเหรอ ความจริง มีเขตสำนักงานเขตมดบางมดไงบางมดไง ไปขึ้น เนี่ย ไปได้ไง อ๋อบางมด นี่ถ้ามีคนเชื่อไปนี่ ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนไอ้เรื่องสำนักงานเขตบางมดเนี่ยไม่จริงอย่าไปเชื่อ แต่หมายถึงว่าน้ำหนักตัวมดเท่าน้ำหนักตัวคนเนี่ยจริง รู้ได้ไงว่าจำนวนประชากรเท่านี้เรามีมดเท่านี้คือเอาค่าเฉลี่ยของเมืองมาเนี่ยเหรอ ไม่ใช่พี่เขาคำนวณจากแมลงบนโลก แล้วก็ตัดตัวที่แมลงที่มีปีกออกไป แล้วก็เป็นเหลือแค่จำนวนประชากรมด ก็นับอะไรบนโลก มึงนับยังไงก่อน เฮ้ยมันนับได้ยังไงวะคือรู้กว่า ไม่สงสัยเรื่องนี้เลย ไม่แต่ว่า อึ้ง แต่ว่า อยู่นะ ถ้าใน ไม่ ทาง ถาม ชีวะ ต่อ จริงๆอ่ะอาร์โทโพดามีเยอะที่สุดในโลกอยู่แล้วจำนวนอ่ะไม่ผมว่าต้องขึ้นแบบว่าเมื่อไปหาเหมือนน้ำหนักตัวมดอ่ะแต่ละตัวเท่าไหร่แล้วคูณให้เขาดูไงผมว่าเขาเฉลี่ยเอเวอเรสต์มากกว่า น่าจะรู้เลย แล้วคนมึงนับยังไง คนมันมีทะเบียนไงทะเบียนราษฎร์ไง ว่ะ โอเคกูยอมก็ได้ แต่กูว่าประมาณนั้นแหละ มดจำไว้ก็คือตอบได้ว่าเธอรู้ป่ะว่ามดน่ะ มีประมาณหมื่นล้านล้านตัว เธอรู้ นะ ป่ะมด แล้วถ้าเกิดเขาถามว่านับยังไง แล้วความรักที่เรามีให้เธอน่ะเธอนับได้ปะล่ะ นี่ไง มี เอ็นไงนี่ไง กูว่าไม่รอดอ่ะความรักเนี่ยครั้งเนี้ยมึงรู้ป่ะขอนาฬิกาบิ๊กเบนไม่ได้ชื่อบิ๊กเบน ทำไม ก็มึงเรียกว่าบิ๊กเบน เมื่อกี้ อันนั้นเป็นชื่อ common name นั่นจริงๆชื่ออะไร อลิซาเบธจริงๆบิ๊กเบนคือชื่อของระฆังที่ใหญ่ที่สุดมี 5 ใบ อ๋อ เป็น แต่ ใบ ตึกนั้นชื่อ ตึกนั้นชื่ออ อ ลิ ลิซาเบธ ซาเบธ ไอ้ทาวเวอร์ ทาวเวอร์นั้นมึงต้องไปเรียกว่าอลิซาเบธทาวเวอร์ อ๋อ จะมันเรียกกันหอนาฬิกาบิ๊กเบน อันนั้นก็คือเรียกกันแบบโดยทั่วๆไป เฮ้ยอันนี่ได้ความรู้นะ อันนั้นของรู้อยู่แล้วไง สมมติพาไปแบบไปฮันนีมูน ใช่ เฟงรู้ป่ะ อันนั้นมันคืออลิซาเบธ ใช่ ไม่เธอมันคือบิ๊กเบน อลิซาเบธ เบดก็เบดเนี่ย อึ้งปะ ก็โอเค แล้วดีกว่ามดปะ กูว้าวมากเลยนะ ไม่กูเห็นภาพว่ามดหมื่นล้านตัว ไม่ แม่ง ถ้ามึงว้าวเรื่องโดนัทเจาะรูอะโอเคอะเรื่องมดก็โอเคแหละ ก็ต้องว้าว ก็ว้าวแหละอะ มึงรู้ป่ะว่าตอนเด็กๆอ่ะกูอ่ะเคยมีนางฟ้ามาเข้าฝันแล้วให้ขอพร2 ข้อ ว่าจะเลือกปิกาจูใหญ่หรือความจำดี แล้วมึงเลือกอะไร จำยากจำยาก ไอตัวนี้คือความรู้มึงแล้วเหรอ นี่ไงความรู้ ก็เรื่องที่กูนึกออกไง ดีกว่ามดกูเหรอกูถามจริง มันเป็นความ กูว่าดีกว่าฮาอย่างไรได้ฮา อ่ะ อ่ะ เป็นเรื่องราวของวงการบันเทิง อันนี้กูอึ้งจริง โอเค กูรู้ มึงรู้ป่ะ ว่าโหน่งชาชาชาเป็นพี่ชายของนุ้ยเชิญยิ้ม รู้ มึงรู้ป่ะ ตอนแรกก็ไม่รู้ โหน่งเป็นพี่นุ้ ใช่ ย ใช่เขาออกรายการบ่อย พี่แท้ๆเลยเหรอ พี่ พี่ แท้ แท้ๆเลยมึงรู้ ทำ ป่ะ ไมไม่เห็นรู้ ๆไม่รู้พูด ทำ แบ ไม บ เขาไม่อยู่ด้วยกันนะ เหมือนเมื่อก่อนเขาอยู่คณะตลกเดียวกันเว้ย แต่เขาเล่นคนละทางเหรอ แล้วเขาไปคนละทางใช่ มึงรู้ป่ะผ้าขนหนูไม่ได้ทำมาจากขนหนู เฮ้ยไอ้โบส จริงปะเนี่ย เอ้า มึงรู้ว่าล่ะ กูก็งงว่ามันทรมานสัตว์ปะวะ กูตอนแรกกูคิดว่ามันเก็บขนหนูมาแล้วก็เป็นขุยๆมึงรู้ป่ะ มันผ้าขนหนูไม่เอาวะ ขนหนู ผ้าขนหนู ผ้าขนหนู ไม่ได้มาจากขนหนู แล้วมาจากอะไร มาจากขนม มันมาจากขนมชื่อขนมขี้หนู ลักษณะมันขุยๆเหมือนกัน ก็เลยเป็นผ้าขนหนู ใช่ถูกต้อง ใช่ เพราะตอนแรกเขาจะเรียกเป็นผ้าขนมหนู เรียกเพี้ยนไปเพี้ยนมาผ้าขนมนู่นขนมเว้ยขนหนู อ่า แต่ คำว่าเลือดกบปากกบอกบหรือกรอบกบ กรบ กรบ ผิดเลือดกบปาก กบแบบ อันนี้กูอึ้งเหมือนกัน กบ กบ เลือดกบปาก เอ้ยอันนี้น่ารู้น่าหาว่ะต้องหา อ๋อ กบมีความหมายว่าเต็ม กบกบนะ โกเป็น ลือด สัต กบ ว์สี่เท้า ไม่ใช่ อันนี้เฮ้ย มึงรู้ป่ะ อะไร
เด็กๆนี่ชอบไปเรียกครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหมเราเรียกกันครึ่งบกครึ่งน้ำหมดเลยป่ะ ครึ่งน้ำ ความจริงอ่ะควรจะเรียกสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เพราะอะไร เพราะว่าความจริงแล้วมันโตในน้ำก่อนเป็นลูกออสก่อนแล้วมันค่อยโตขึ้นมาที่บก เราเรียกครึ่งบกครึ่งน้ำมันเรียกแบบง่ายๆแต่ความจริงเราเรียกเนี้ยมันจะได้ความหมายไปด้วยเข้าใจป่ะ รู้อยู่แล้วไอ้บอสรู้อยู่แล้วเขารู้กันอยู่ รู้อยู่แล้ว เอาเหรอ มึงรู้เปล่าว่าน้ำผึ้งคืออะไรของผึ้งน้ำผึ้ง น้ำลาย ของเสีย มีส่วนท้าย ฉี่ อ้วก อ้วก ผึ้งอ้วกเป็นน้ำผึ้งไม่อึ้งเลยเหรอ ครับ อึ้ง คือมึงรู้เปล่าว่าเมฆฝน อยู่ชั้นอะไร รู้ อะไร สตาร์โทสเฟียร์ ถูกต้อง เอ้ยไม่ใช่เมฆฝน เมฆฝนโทโพสเฟียร์ ใช่ โทโพสเฟียร์โทโพสเฟียร์ รู้ดีกว่า คนที่เจออเมริกาคืออะไร เดวิดแบ็คแฮมใช่ดิมึงใช่มึงดิ โคลัมบัสเหรอ โคนลำบา โค ก ลัมบัส โอ้ เฮ้ยมีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้อึ้งแน่ กูมีเรื่อง กูมีอีกเรื่องหนึ่งมึงอึ้ง มึง แน่ ได้ขิงกันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย มึงรู้ป่ะแสงสีส้มในไมโครเวฟเรามองได้ ใช่ มันเป็นไฟไง อ้าว มันไม่ให้ขึ้น คือเราเอานิ้วเข้าไปโดนได้ หลอดไฟเฉยขึ้นไมโครเวฟมันคือเข้าไปแล้วไปทำให้โมเลกุลน้ำมันสั่นร้อน มึงรู้ป่ะพูดถึงน้ำมึงรู้ป่ะว่าวันหมดอายุบนขวดน้ำเป็นวันหมดอายุของอะไรนะ เป็นวันหมดอายุของขวด เอ้าไม่รู้ เอ้ยที่ก็มีแค่น้ำกับขวดมันไม่หมดของน้ำมึงพูดมาเกินแล้วขนาดนี้ โอเค วันนี้ก็เป็นคลิปที่มีสาระที่สุดตั้งแต่เราทำมา อ๋อมีแล้ว แต่เราได้อะไรไปเยอะเอาจริงนะคุยอะไรได้อย่างงี้จำได้นะเว้ย จำได้อะคิตตี้ จำได้นะเว้ยว่าไอตัวเลือกปิกาจู ไม่ผมจำไม่ได้ บิ๊กเบนชื่อว่าอลิซาเบธ ใช่ คิตตี้เป็นคนผ้าขนหนูมาจากขนมขนหนู มด อันนี้ไม่ต้องจำไม่เป็นไร มดหนักเท่าคน มดหนักเท่าคน ไม่ เอา ใช่ มารวม มดห กั นั น กเท่าคนน้ำหนักตัว น้ำหนัก มดทั้ง ของมดทั้งโลก มาชั่งวัดกับโคน แล้วไงคนดูจะได้อะไรเพิ่มขึ้นมา มันน้ำหนักพอกัน โดนัทเจาะรูร้อน ว้าว เอาจริงป่ะถ้ามึงกินโดนัทครั้งหน้ามึงก็จะนึกถึงหน้ากู หนูนึกว่าทำไมมึงถึงเอาอันนี้มาเล่า โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไงใครมีความรู้อะไรแบบว่า มาแชร์ ดูล้ว มาแชร์ อึ้งอะมาแชร์หน่อย เดี๋ยวจะได้มาแชร์กันครั้งหน้าต่อ รู้เปล่าว่านายกต้องมาจาก การเลือกตั้ง กูรู้ ไม่รู้ได้ไงเหรอ